เข้ามาดูตาน้ำที่ใครๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับก่อนที่จะมาเป็นน้ำตกนะครับรู้หรือเปล่าว่ามันมาจากไหนน้ำจะมาน้ำตกเป็นภูเขาเราดูนะครับตาน้ำใครเคยเห็นนะครับตาน้ำตกนี่ครับนี่ครับนี่คือตาน้ำครับข้างบนไม่มีน้ำครับข้างบนนี่นะครับมันออกมาจากตรงนี้นะครับมันก็ไหลลงไปเป็นน้ำตกดูใกล้ไม่ค่อยได้เห็นนะครับตาน้ำแบบนี้หายากที่จังหวัดอุดรนะครับบ้านตาดน้ำพุอำเภอบ้านผือนี่ครับมันพุ่งออกมาจากด้านล่างครับบนภูเขาตรงนี้เป็นภูเขา